सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल गो और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। ขวดน้ำเปล่าก็ได้นะคะเอ้าบอกว่าอันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่มีบาร์โค้ดเขาก็พอดีว่าบาร์โค้ดมันเปื้อน It doesn't take it here. โอเค ที่นี่ไม่สามารถรับขวดอันนั้นได้ มีขวดต้องห้ามด้วยบางขวดก็ไม่ได้อ่ะมันเป็นกระป๋องอันนี้ก็ได้เหมือนกันลองดูได้ไหมได้ขวดน้ำนะคะขวดน้ำเปล่าขนาด2 ลิตรอันนี้ขวดขนาด 1.5 ลิตรดูซิว่า3 ถุงเนี้ยเราจะได้ไปเท่าไหร่ แล้วก็สามารถเอาสลิปนี้ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ซื้อของได้นะคะแลกเป็นเงินสดหรือสแตมป์บ้านเราเลยสุดท้ายทาดาดามมาดูตรงนี้นะคะ30 ขวดเป็นเงิน77 โคน75 35 385 บาททั้งหมดเสร็จแล้วเราก็ฟินิชเราจะได้สลิปออกมาทาดานี่สลิปเป็นอย่างนี้นะคะฟักค่ะ77 โครนนะคะแล้วก็นำสลิปนี้ไปซื้อของหรือว่าแลกเป็นเงินสดก็ได้ไปแล้ววันนี้มาโชว์เครื่องรับซื้อขวดที่ประเทศเดนมาร์กบ๊ายบายสวัสดีค่ะ